มากนะครับวันนี้ต้องรบเลยเราไปร้องเลยหมดแล้วจ้าน่ากลัวมากเลยแล้วอยู่เดี๋ยวตีปิวอยู่หลังแกเมื่อกี้ไอ้อันนี้เลยบอกพวกนี้กว่านี้อีกตายสิไม่น่ามันร้อนนะอากาศร้อนอบอ้าวมากร้อนจะตายอยู่ที่บ้านแล้วต้องไปต้องเข้าจบแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าทะเลอ่ะไอ้จีนก็เร็ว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 ปี๊ดเร็วอะไรบ้านที่เราไม่ได้ตั้งลงเร็วเร็วเร็ววะตายเก็บหลังกระสีแล้วโอ้โหตายที่นี่โดนตัดไปแล้วตั้งคืนอยู่แล้วนะคืนนี้เด็กมากด้วยน้องต้นไม้ลมในข้างหน้านู้เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไป
ยุสุดยอดเลยครับตอนนี้ ที่ระนองนะครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับนี่ครับนี่ครับเรือเล็กออกกันไม่ได้เลยครับ ตอนนี้หนักเลยครับ ประมาณนี้ครับโอ้โหแรงมากอืมเลยอยู่บนปลายเลยพี่น้องขึ้นลูกนกค้ายเราเนี่ยตอนนี้ลูกจังไปลูกห้วยจาง